มาแล้วเจริญธรรมยามค่ำคืน20:10เนาะเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสักหน่อยภาพเสียงโอเคคุยกันเรื่องอะไรดีวันนี้อยากฟังเรื่องอะไรของเสียอ้วนครับอาจารย์ครับต้องให้เสียอ้วนเล่าแล้วล่ะ ต้องให้เสียอ้วนเล่าแล้วล่ะเหรอครับผมให้ผมเล่าเลยครับอาจารย์ เสียอ้วนก็ อันนั้นก็ได้มาหลายปีแล้วครับผมก็เหมือนที่ว่าเขียนเล่าไปในเฟซนะครับ ว่าได้มาหลายปีแล้ว แล้วก็ตอนแรกก็ได้เป็นพระกับผมของอาจารย์รวมใส่ถุงพลาสติกไว้อย่างเงี้ยครับมาวางไว้บนโต๊ะพระอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ปกติธรรมดาทั่วไปครับ แต่ว่าพอดีล่าสุดนี้โดนรถทับที่ขามา แล้วก็จังหวะลุกมันตอนนี้มันยังลุกด้วยขาตัวเองไม่ได้มันก็คล้ายๆว่าต้องไปเกาะโต๊ะพระหน่อยอะไรเงี้ยครับจังหวะที่ไปเกาะโต๊ะพระเพื่อพยุงตัวเองขึ้นมาเงี้ยก็ไปเห็นในถุงอะเฮ้ยมันมีอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่เหมือนเดิมอะพอเสร็จแล้วก็ดูเฮ้ยมันเป็นเม็ดๆอะไรเงี้ยครับงงเคยเห็นแต่ของคนอื่นอย่างเงี้ยครับไม่คิดว่าของเราอ่ะมันจะมีเหมือนกันเป็นเหมือนกันอย่างเงี้ยครับผมอะไรเงี้ยครับแล้วคราวนี้ก็เฮ้ยแปลกใจอย่างเงี้ยก็เลยว่าใช้กล้องขยายซูมดูเปิดแฟลชถ่ายดูเงี้ยเฮ้ยมันเป็นเม็ดอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เกิดความอัศจรรย์ใจอย่างเงี้ยครับผมแล้วหัวใจมันก็อาการของตัวเองครับเพราะมันถ้าว่ามันตึกมันแบบมันมีอะไรไม่รู้มันกระเพื่อมอยู่ข้างในอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันไม่ใช่แบบหัวใจเต้นแรงใช่ไหมใจเต้นแรงเหมือนเราไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือเราเกิดเหตุการณ์ที่อะไรเงี้ยมันมีอะไรไม่รู้มันอยู่ข้างในมันตึบแต่มันไม่ใช่หัวใจอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะอาจารย์มันมีอยู่ข้างในอย่างเงี้ยมันพูดไม่ถูกเหมือนกันนะอาจารย์ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ครับผมเรื่องประธานก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็คือเอาผมครูบาอาจารย์ไปเก็บไว้ครับ3 ปีแล้วครับก็เลยเห็นอธิษฐานไหมอธิษฐานเหมือนกันครับอาจารย์อธิษฐานเหมือนกันครับอธิษฐานว่า อธิษฐานว่ายังไงคือว่าแบบเป้าหมายครับพูดถึงนะครับเป้าหมายแต่ว่าจริงๆผมก็ยังไม่ได้เรื่องอะไรเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็มีเป้าหมายเหมือนกันครับอธิษฐานว่าก็ตอนนั้นก็น้อมใจครับ แต่ว่ามันนานแล้วแล้วก็จริงๆผมนี่ครูบาอาจารย์หลายองค์ครับ แล้วก็ผมนี่ถึงว่าเป็นคนที่ว่าแบบล็อกแรกไม่ได้เรื่องเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเวลาที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าแบบครูบาอาจารย์หรืออะไรเงี้ยแบบว่าในหัวใจนี่ผมเคารพสุดหัวใจเลยครับเหมือนแต่ว่าอาการภายนอกอาจจะแบบไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยครับแต่พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์นี่ผมเคารพสุดหัวใจเลยวันนั้นก็นึกยังไงไม่รู้ครับผมแบบมันใจมันพร้อมมันสมบูรณ์หรืออะไรไม่รู้ผมก็อธิษฐานว่าถ้าผมเนี่ยสมควรแก่ผมเมื่อนึกถึงพระพุทธเจ้านะครับผมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์อย่างเงี้ยครับในใจก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมถ้าผมสมควรแก่การบวชแล้ว สมควรแก่การห่มผ้าสมควรแก่การที่ได้ครองผ้าผืนนี้แล้วเงี้ยครับขอให้ผมอาจารย์น่ะเป็นประธาตใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่มข้อแม้อีกนิดนึงว่าขอให้ผมถูกรางวัลที่1ด้วยเพราะว่าผมเห็นคนอธิษฐานผมอาจารย์เป็นประธาตเนี่ยครับ
เนี่ยครับครูพนัทเนี่ย หลักฐานเนี่ยครูประชายอย่างนี้ผมเห็นหลาย ๆ คนเนี่ยตามประสบการณ์ที่ผมได้ติดตามอาจารย์มา ถ้าว่าอธิษฐานบวชหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ โดนทุกคนครับยิ่งกว่าใบดำใบแดงอย่างเงี้ยครับเนี่ย เหมือนใบแทง100%ครับผมก็เลยว่าเฮ้ยเพิ่มข้อแม้ที่2ขึ้นมา แต่ว่าใจตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นเองครับเหมือนแบบว่าความยากขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถึงว่าไออันที่2เนี่ยจะได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยผมก็มีเป้าหมายของผมแล้วอย่างเงี้ยว่าวางแผนไว้เหมือนกันอย่างเงี้ยครับผมประมาณนี้ครับผม อธิษฐานบวช ประมาณนี้ใช่ครับใช่ครับอาจาร อธิษ ย์ ฐานบวชกับ ใช่ รางวัลที่ ใช่ครับอาจารย์2 อย่าง 1อันนี้ยิ่งกว่ารางวัลที่ 1อีกนะครับ ผม ธรรมะพระเจ้านี่ยิ่งกว่ารางวัลที่ 1อีก เลยเป้าหมายไปอีก ครับอาจารย์ เกินกว่าสมบัติใดๆในโลกแล้ว ครับผม อย่างนี้แปลว่าที่นั่งนี่ แปลว่า ยิ่งกว่ารางวัลที่ 1อีกแล้วเนี่ยพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนเลย ใช่ ได้เจอธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วอย่างนี้ครับ ยิ่งกว่า ครับผม แสดงว่าเตรียมตัวได้เลยนะ อันนี้หมายถึงทุกคนเลยไหมครับ หาเพื่อนนะหาเพื่อน เพราะว่าทุกคนนี่เจออาจารย์เจอธรรมะพระพุทธเจ้าหมดแล้วนะครับ เนี่ยเราก็เข้านาคพร้อมๆกันเลยไหมเนี่ย ครับอาจารย์ก็ แต่ว่าส่วนตัวก็มีเป้าหมายทางนี้อยู่แล้วเหมือนกันครับ ผมว่าถ้าอย่างเร็วก็อีกสักปี2 ปีอย่างเงี้ยครับอย่างช้าก็อีกสัก5 ปีอย่างเงี้ยครับค่อยๆเพราะว่าถ้าส่วนตัวครับอาจารย์เหมือนว่าข้อแม้หรืออะไรเงี้ยแบบว่าก็ยังทำมันคล้ายๆว่ามีสิ่งที่มันยังติดอยู่ในใจอยู่เหมือนกันครับอาจารย์ว่า หน้าที่ หน้าที่ครับยังทำหน้าที่แบบว่าของพ่อยังไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับกะว่าพอเราไปอยู่ในอีกสถานะนั้นแล้วเนี่ยเรามองกลับมาปุ๊บเราผ่านจากความเป็นพ่อห่วยๆไปเงี้ยยังแบบส่งไม้ต่อไปสู่ครอบครัวแล้วอันนี้ส่วนตัวนะครับ ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังภาวะพะวงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเราทำไอ้สิ่งนั้นที่ว่ามันสมบูรณ์แล้ว สมมุติถ้าเผื่อฟุกขายที่ได้อะไรเงี้ยครับผมขายมา2 ปีแล้วเนี่ย ตอนนั้นมีคนมาขอซื้อ8 ล้าน ไม่ขายเซ็งตอนนั้นตังค์เยอะอยากซื้อ8 ล้านไม่ขายตอนอีกตอนหนึ่งเขามาต่อ7 ล้านบอกเอาไว้ก่อนตอนนี้7 ล้านไม่ขายแล้ว นะครับก็ประมาณนี้ครับแต่คล้ายๆว่ายังความรู้สึกก็คือว่ายังทำหน้าที่ตัวเองยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ไม่อยากจะกลับมองกลับไปข้างหลังแล้วแบบว่าเอ้ยมันยังเรายังคล้ายๆว่ายังทำหน้าที่ตัวเองไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยครับแต่ก็วางแบบเส้นทางไว้แล้วว่าถ้าเป็นไปตามที่คิดก็พยายามตอนนี้อดทนครับทำเป้าหมายอย่างช้าก็คิดว่า5 ปีครับผมอย่างช้าคิดว่า5 ปีถ้าว่าอะไรก่อนได้ก็อาจจะก่อนหน้านั้นนะครับผมแต่ว่ามันก็มีคำว่าแต่ว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ใช่ว่าพอเข้าไปบวชแล้วอย่างเงี้ยมันจะได้เรื่องเลยก็อาจจะไม่ได้เรื่องเหมือนกันนะครับพูดถึงเนี่ยเพราะว่าผมได้คุกคีกับวงคล้ายๆว่าวงการพระแล้วเข้าไปอยู่เนี่ยโอ้การเป็นพระนี่อยู่ยากมากครับเนี่ยใครว่าบวชแล้วกินแล้วนอนอย่างเงี้ยครับผมไม่ใช่ไหมอย่างที่หลวงพ่อว่านะครับเนี่ย ใครว่าบวชแล้วกินแล้วนอนมาเลยเนี่ยกูจะเลี้ยงไม่ว่าใครโอ้ไม่ง่ายครับไม่ง่ายโอ้โหยากที่สุดอะยากโอ้โหกินแล้วนอนเนี่ยลองดูครับลองไปกินแล้วนอนดูใครอยากอันนี้ผมท้าเลยครับเนี่ยใครว่าแจ๋วๆนะครับท้าเลยกินแล้วนอนแล้วไม่ต้องทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าให้มันอยู่ในกรอบของความเป็นพระความงดงามในจิตใจต่อสู้กับกิเลสตัวเองเนี่ยโอ้โหแบบพูดไม่ถูกเลยครับเนี่ยอันนี้ก็มันเล่าเกินอาจารย์ไปนิดนึงครับโอ้โหตอนนั้นที่ว่าหลวงพ่อให้ผมอยู่วัดเดือนหนึ่งครับผมเมื่อก่อนผมอยากไปวัดผมก็ไปผมอยากกลับก็กลับอยากจะบินไปอุบลก็บินอยากจะบินมาหาอาจารย์ก็บินแล้วแต่ตามใจตอนนั้นหลวงพ่อบังคับให้อยู่วัดเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยโอ้โหแบบทุกตั้งแต่วินาทีแรกคือมันไม่สามารถออกได้แล้วก็รับปากหลวงพ่อไว้แล้วอย่างเงี้ยว่าเนี่ยว่าเฮ้ยแบบพากินแล้วนอนเนี่ยหรอโอ้ยผมก็ว่าแต่ละคนนี่การที่ว่าต่อสู้กับกามกิเลสของตัวเองครับพูดถึงนะกามกิเลสความโลภความอยากกินความอยากได้เนี่ยเที่ยงปั้งเนี่ยไม่กินอะไรแล้วอย่างเงี้ยลองดูว่าโอ้โหแบบ
โอ้ใช้คำว่าแบบโอ้โหแบบไม่มีแบบ อยู่ได้นี่เก่งมากแล้วเนี่ย ผมบอกเลยนะความที่อยู่เป็นพระเนี่ยเก่งมากเก่งที่โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็เห็นถึงความทุกข์ของคนอื่นที่ว่ากว่าจะมาต่อสู้ เพราะว่าแต่ละคนก็มีกิเลสไม่ใช่ว่าแบบบวชแล้วเป็นพระอรหันต์เลยอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้โหมันยากเย็นพอเราเห็นถึงความทุกข์ความยากถึงแบบความอะไรเงี้ยจนแบบมันเห็นตัวเองทุกข์เห็นคนที่ว่าคนอื่นนี้เผชิญทุกข์ก็เลยว่าพยายามที่จะแบบว่า ไม่เบียดเบียนหัวใจคนอื่นครับเพราะเราเองก็ทุกข์พอตอนนี้ผมทุกข์วันแรกที่ หลวงพ่อให้ผมอยู่วัดเดือนหนึ่งเนี่ยโอ้โหผมปิดหน้าเลยครับ โอ้โหทุกข์แบบพูดไม่ออกเลยครับอาจารย์ ทุกข์แบบพูดไม่ออกเลย ทุกข์แบบ พูดไม่ออกจริงครับ มันทุกข์จริง ๆ ก็เลยว่าที่ว่าเห็นว่าคนอื่นทุกข์แล้วก็เราไม่อยากทุกข์แบบนั้นอย่างเงี้ย เราก็จะไม่เบียดเบียน อันนั้นก็คือประจักษ์กับหัวใจตัวเอง ช่วงนั้นเลยครับ เนี่ย อาจารย์ ประมาณนะครับผมประมาณนั้นนะครับผม ทุกข์แล้วทำไงอะโทรมาร้องไห้กับพระอาจารย์ ทุกข์มากตอนนั้น โอ้ยทุกข์จัดครับ โทรมาหาพระอาจารย์แล้วก็ร้องไห้ โอ้ยยังไม่ร้องไห้อาจารย์ เพราะตอนนั้นยังใช่ไหม ยัง ร้องไห้ตอนไหน โอ้ยมันมีหลายตอน อ๋ ค อ รับ มีหลายตอน มีหลาย โทรมาร้องไห้ ทุกข์มาก แต่อาจารย์เวอร์ไปนิดนึงครับไม่ถึงกับร้องไห้ครับผม เหรอ ยังไม่ร้องอาจารย์ ไม่ร้อง เอ้า ไอ้ แล้วใครร้องไห้ตอนนั้น อ๋ออันนั้นคนละเรื่องกันอาจารย์ไม่ใช่เรื่องทุกข์จากอะไรเงี้ยคนละเรื่องครับ เหรอ ครับอาจารย์ ตอนหลายตอน หลายตอนครับ ก็จำได้แต่โทรมาแล้วก็ร้องไห้อะไรวะเนี่ย อ๋อครับผม ไอตอนที่ว่าทุกข์มากครับ ทุกข์มากตอนนั้นก็ โทรมาร้องไห้มาฟ้องพระอาจารย์ โอ้ยตอนนั้นน้อยใจหลวงพ่อน้อยใจหลวงพ่ออาจารย์ อ๋อละ น้อยใจหลวงพ่อเฉย อืม ใช่เท่าผมจำไม่ผิดนะครับผม ไอตอนที่ว่าทุกข์มากครับ ตอนนั้น ผมก็นอนอยู่ไปเท้าหลวงพ่อใช่ไหมครับ พูดถึงนะครับ หลวงพ่อก็หัวเราะตามภาษาหลวงพ่อ อะไรเงี้ยใช่ไหมผมก็โอ้โหคนทุกข์จะตายอยู่แล้วก็ใช่ไหมคนบางคนว่า หลวงพ่อเป็นอันนี้หมายถึงว่าคนบางคนว่าหลวงพ่อเป็นพระอรหันต์อะไรเงี้ยโอ้โหไม่เห็นช่วยอะไรเลยหัวเราะ ไม่ช่วยอะไรเลยอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็นึกถึงแต่คำครูบาอาจารย์ว่าเฮ้ยมันแบบทุกข์จัดโอ้โหแบบ อย่างนี้เลยแบบทุกข์จนไม่มีคำพูดเลยครับเนี่ย แล้วคนอื่นก็พึ่งไม่ได้นะคราวนี้ก็ได้แต่สูดลมหายใจครับ อย่างนี้เลย รู้สึกว่าสูดลมหายใจเฮ้ยมันพออยู่แต่ถ้าแบบไม่สนใจมันปุ๊บเนี่ย มันก็โอ้ยแบบอย่างนี้แล้วเนี่ยคราวนี้ก็ผมไม่สนใจหลวงพ่อครับเนี่ยเอาตัวรอดแล้วพูดถึงเนี่ยผมก็ได้แต่หายใจ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเฮ้ยมันพออยู่มันพออยู่ที่ว่ามันจะไม่ทุกข์อย่างเงี้ยครับ ผมมันก็ไม่ทุกข์คราวนี้ก็ไม่สนใจหลวงพ่อเลยครับ แล้วก็คล้ายๆว่า ถ้าพูดจริงๆก็เอาตัวรอดครับผมเอาตัวรอดเพราะว่าเราไม่อยากทุกข์อย่างนั้นนะครับ ไม่อยากทุกข์เอาตัวรอดจากตรงนั้นนะครับ เนี่ย พูดถึงนะครับ คือเอาการเอาตัวรอดนะครับเอาแล้วก็บางทีก็หลอกตัวเองว่าไปดูหนังใช่ไหมครับเพราะว่าหลวงพ่อไม่ห้ามอยู่แล้วดูหนังเล่นโทรศัพท์อะไรพวกเนี้ยหรือก็ฟังธรรมะเนี่ยใจตอนนั้นมันไม่เอาเลยครับ เนี่ย มันคล้ายๆว่าเราจะหลอกตัวเองครับ พูดถึงเนี้ยอยากจะหลอกตัวเองว่าไม่อยากทุกข์อยากจะเพลิดเพลินกับหนังหรือว่าฟังเพลงหรือว่าฟังธรรมะให้มันแบบชุ่มชื่นหัวใจอย่างเงี้ยมันไม่เอาเลยครับ โอ้มันมีแต่แบบต้องสูดลมหายใจอย่างเดียวเลยครับเนี่ยแล้วก็อยู่กับตัวเองเงี้ยข้าวก็กินไม่ค่อยลงครับที่หลวงพ่อชอบแซวว่าไอ้อ้วนคุยกับตู้เย็นก็ช่วงนั้นนะครับ เนี่ย ช่วงนั้นนะครับ เนี่ย โอ้ยนั่นนะครับ ผม แล้วก็ยังพอไปไหนมาไหนในวัดได้ใช่ไหมครับ พอ15 วันหลัง หลวงพ่อเพิ่มคอร์สว่าเฮ้ยมึงอยู่แต่บริเวณกุฏินะมึงอยากแบบว่าหาที่พึ่งครับไปตรงนู้นตรงนี้ไปตรงนู้นตรงนี้แบบว่าให้มันแบบไม่อยากจะหลวงพ่อบอกว่า มึงอยู่แค่บริเวณกุฏิมึงห้ามไปไหนฮะคราวนี้ก็หนักเลยครับ เนี่ยหนักเลยครับ อาการนี่หนักเลย พอเสร็จแล้วแบบว่ามันก็เป็นความคิดที่หลวงพ่อบอกจากประสบการณ์ตัวเองครับผมก็โทรไปถามอาจารย์เลยตอนนั้น อาจารย์ พอดีเขาเจองูแล้วไงถ้างูกัดผมห้ามออกกุฏิผมจะทำยังไง
ผมจะทำยังไงคราวนี้ก็ อาจารย์ แล้วก็ อันนี้ก็หายอาจารย์ก็บอกว่าโอ้ยมันไม่ได้กัดเราง่ายๆหรอกงูมันก็กลัวเรา แต่ว่าช่วงประมาณ7 วันสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากเลยครับเนี่ย7 วันสุดท้ายเนี่ย แล้วก็เขาลืมไปส่งข้าวด้วยครับที่ว่าหลวงพ่อบอกคุยกับตู้เย็นเนี่ยเขาลืมไปส่งข้าวอยู่4 วันผมก็มีกล้วยมีของในตู้เย็นอยู่ไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยผมก็คล้ายๆว่าเปิดตู้เย็นครับว่าเฮ้ยมันจะกินอีกได้กี่วันวะอะไรเงี้ยก็ไม่มีคนออกไม่มีอะไรเงี้ยครับผมเห็นไหมแล้วกล้องวงจรปิดมันเห็นครับว่าผมคุยกับตู้เย็นแล้วอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับขอแก้ตัวหน่อยอะไรเงี้ย พอเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วก็ คราวนี้ก็อยู่กับตัวเองแบบชัดเจนเลยครับ เนี่ย อยู่กับตัวเองแบบชัดเจนหลังศาลาก็อยู่คนเดียวไม่ได้คุยกับใครอยู่เริ่มอยู่กับตัวเองได้แล้วอะไรแล้วคราวนี้ก็โทรไปหาอาจารย์ครับเพราะว่าโทรศัพท์ยังไม่มีข้อแม้ว่าห้ามใช้อย่างเงี้ยครับโทรไปหาอาจารย์ว่าเฮ้ยมันเกิดอาการแบบนี้ครับอาจารย์ท่านก็สอนเคล็ดลับวิชาให้ครับผม อย่างกับเคล็ดลับวิชาหนังจีนนะครับผม อาจารย์สอนว่า รู้แต่ไม่รู้ อย่างเงี้ยครับ เห็นแต่ไม่เห็นได้ยินแต่ไม่ได้ยินอย่างเงี้ย ผมก็บอกอาจารย์ นี่มันหนังจีนชัดๆเลย เปิดหน้าสุดท้ายนี่มันคัมภีร์ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย นี่มันหนังจีนชัดๆเลย ตอนนั้นผมก็หาที่พึ่งไม่ได้ก็โทรมาหาอาจารย์ครับ โอ้โหแต่ว่าพอมันได้เห็นสิ่งที่อาจารย์บอกเงี้ยครับเวลาที่เราเผชิญกับตัวเองอย่างเงี้ย รู้แต่ไม่รู้อย่างเงี้ยครับ เห็นแต่ไม่เห็นได้ยินแต่ไม่ได้ยินอย่างเงี้ยโอ้โหมันหมดคำพูดเลยครับมันหมดคำพูดเลยไม่รู้จะมันไม่รู้จะมีคำพูดอะไรกับใครเลย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยใจตัวเองมันดีใจมากครับที่ว่ามีครูบาอาจารย์แค่คำไม่กี่คำเนี่ย สามารถทำให้เราเป็นหลักอยู่กับตัวเองได้อย่างเงี้ยครับสำหรับผมนี่โอ้โหครูบาอาจารย์นี่สำคัญที่สุดนะถึงว่าผมภายนอกผมจะดูแบบว่านู่นนี่กับหลวงพ่อกับอาจารย์บ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่า อาจารย์กับหลวงพ่อนี่ที่สุดเลยครับเนี่ยใช่ไหมครับก็นั่นแหละ พอได้อาจารย์ปุ๊บมันก็รู้แต่ไม่รู้อย่างเงี้ยหรือไม่ก็แต่ละคนลองทดลองดูก็ได้ครับ ลองสักวันหนึ่งครับ ลองทิ้งทีวีทิ้งโทรศัพท์ทิ้งอะไรเงี้ยครับลองอยู่กับตัวเองไอ้สิ่งที่หลวงพ่อพูดว่าความคิดสิ่งที่อาจารย์เรียนรู้ว่าสิ่งเรียนรู้หัวใจตัวเองกลับมาอยู่ที่กายใจตัวเองอย่างเงี้ยเป็นยังไงลองดูครับแค่สักวันเดียวครับ แล้วก็อดอาหารผมว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับช่วยได้เยอะเลยสตินี่จดจ่อเลย แล้วก็ความบีบคั้นของความหิวกระหายอย่างเงี้ยครับโอ้โหมันไม่นั่นแหละครับ มันนั่นแหละมันก็อาจจะเห็นในสิ่งที่ว่าครูบาอาจารย์เห็นท่านว่าให้อดนอนผ่อนอาหารตอนนั้นมันก็ข้าวก็ไม่มาส่งก็ จำยอมนะครับผม แต่ว่าอดนอนนี่มันไม่นอนของมันเองอย่างเงี้ยครับผมโอ้ยผมก็เลยว่ามันเลิศที่สุดแล้วครับ เนี่ยคำสอนของครูบาอาจารย์ถึงว่าแบบว่าใน30 วันนั้นนี่ผม ไอเห็นแต่ละคนนี่โอ้ยแบบว่าที่ว่าอย่าว่าคำว่าเป็นทุกข์เลยครับเนี่ยมันทุกข์ทั้งนั้นนะครับผม ทุกข์ทั้งนั้นนะมีแต่คนมีแต่ความทุกข์ทุกอย่างขยับแปรปรวน ไม่เป็นดั่งใจเราหวัง แล้วก็ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมมีความสุขเขามันไม่สมหวังสักอย่างครับ เหมือนสมหวังขนาดนี้สุดท้ายมันก็แปรปรวน เอาแน่เอานอนไม่ได้อย่างเงี้ยครับมันก็เลยว่าไม่รู้จะฝากอะไรไว้กับตรงไหนอะไรไว้กับตรงไหนอย่างเงี้ยสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนก็เลยว่า อุ้ยมันท่านผ่านมาก่อน เลิศที่สุดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไหนๆก็พูดยาวแล้วอาจารย์เนี่ยครั้งนี้พูดแทนอาจารย์ยาวนะครับ เนี่ย ครั้งหนึ่งผมได้มีโอกาสไปกับอาจารย์ที่ถ้ำนมผาครับ ครั้งแรก ขึ้นไปบนถ้ำเนี่ยโอ้โหเมื่อก่อนอาจารย์นี่เดินเร็วมากครับถ้าว่าอาจารย์ไม่รอคนอื่นเนี่ยอาจารย์เดินเร็วมากในป่านี่เท้าเปล่านี่เดินไปแบบโอ้โหผมนี่แทบร้องไห้ครับคนไม่เคยเดินป่าอย่างเงี้ยโอ้อาจารย์ภูเขาเนี่ยอาจารย์กระโดดผมต้องไปหาที่แบบแคบที่สุดเพื่อที่จะกระโดดตามอาจารย์อย่างเงี้ยแบบว่าพอตกไปนี่เจ็บหนักนะครับผมแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ไปเดินขึ้นไปบนยอดพระธาตุเกาะเต่าอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งผมไม่เคยไปมาก่อนอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เดินไปแล้วผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราเดินเองอะไรเองอย่างนี้ครับเนี่ยไหมครับ กับว่าคนที่เขามีความรู้หรือว่าเขามีประสบการณ์มาก่อนถ้าผมไม่เจออาจารย์นะผมยังหลงงมอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้เรื่องยังหาทางไปไม่เจอยังนั่งสมาธิแบบไม่รู้เรื่อง ยังเดินจงกรมแบบไม่รู้เรื่องถ้าคนแบบว่าคล้ายๆว่าถ้าแบบภาษาแบบอะไรนะที่แบบถ้าติดกระดุมเม็ดแรกผิดอย่างเงี้ยไอการกระทำของเรามันก็จะบิดเบี้ยวไปอย่างเครื่องบินแค่บินผิด1 องศาเงี้ยครับเป้าหมายจากอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการจริงๆอะไรเงี้ยครับอย่างว่าคนที่เห็นผิดเป็นชอบอย่างเงี้ยครับ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ซึ่งเราก็เคยอาจจะเป็นมาแล้วเงี้ยครับ ผมก็เลยว่าโอ้โหครูบาอาจารย์นี่ ไม่รู้จะพูดยังไงนะเนี่ยก็เลยว่าสำคัญที่สุดนะสำหรับผมเนี่ยที่ว่าที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับพระอานนท์ว่าเราเนี่ยแหละใช่ไหมเป็นที่พึ่งเป็นกัลยาณมิตรของสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย อาศัยเราจึงพ้นออกจากวัฏฏะสงสารหรือว่าบ่วงของความทุกข์นี้ได้ก็ต้องอาศัยพระธรรมของพระองค์เป็นกัลยาณมิตรอย่างเงี้ยครับ ของครูบาอาจารย์นี่ว่าโอ้โหเลิศจนไม่รู้จะอธิบายคุณของท่านยังไงอย่างเงี้ยครับผมโอ้พูดแล้ว จะร้องไห้ ซึ้งครับผม แต่ว่าก็มีแล้วก็พอกลับไปจากนั้นประมาณ พอผมครบ1 เดือนเลยใช่ไหมครับครบ1 เดือนที่ว่าหลวงพ่อให้อยู่ปุ๊บผมก็ จริงๆผมเลือกเดือนขี้โกงเลยครับผมเลือกเดือนกุมภาครับ เพราะมันมี28 วันครับผม แต่หลวงพ่อบอกว่ามึงครบวันที่4หรือวันที่5นะไอ้อ้วนอย่างเงี้ย ก็เลยว่าต้องอยู่ต่อองศาเลือกเดือนหลวงพ่อให้เลือกเดือนเองครับผมนั่นแหละครับแต่ว่าผมก็พอกลับบ้านแล้วเหมือนนกออกจากกรงนะครับผมไม่สนใจเลยนะครับไอ้ว่าสูดลมหายใจ เพราะว่ามันรอดแล้วอาจารย์ อันนี้พูดตรงนะครับผมมันรอดแล้วผมก็ไปเที่ยวห้างกินนู่นกินนี่ตามภาษาของผมครับ แล้วก็พอกลับไปบ้านอยู่ได้สัก4 วันนะครับผม4 วันเท่านั้นแหละ ลงไปนอนตอน5 ทุ่มครับผม อันนี้ผมจำไม่ลืมเลยครับ เนี่ย แล้วนอนไปปุ๊บเนี่ย อยู่ดีมันก็นอนไปเสร็จปุ๊บมันมีบางอย่างมันลิบเข้าไปเงี้ยครับลิบเฮ้ยมันจะตายแล้วจะตายแล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยแบบปุ๊บมันจะขาดใจปุ๊บขึ้นมาเงี้ยปุ๊บขึ้นมาเงี้ยครับผมโอ้โหแล้วคราวเนี้ยทุกลมหายใจมีแต่ความตายเลยครับ เนี่ย ตอนนั้นนะครับ ทุกลมหายใจเข้าก็ตายหายใจออกก็ตายคราวนี้อยู่ไม่สุขครับเฮ้ยมันตายทุกลมหายใจเลยเฮ้ยทำยังไงเนี่ยผมโทรไปหาหลวงพ่อก่อนเลยครับมึงโทรมา ตอนโทรไปกี่โมง ประมาณ5 ทุ่มกว่าครับอาจารย์โอ้ยอยู่ไม่ได้มันจะตายครับแบบคนจะตายแล้วแบบว่าอาการเงี้ยอุ้ยหายใจเข้าก็ตายเฮ้ยหายใจออกก็ตายเฮ้ยยังไงฮะเสร็จแล้วผมโทรหาอาจารย์อีกครับเนี่ยใช่ไหมอาจารย์ผมโทรหาอาจารย์เฮ้ยอาจารย์มันยังเขียวๆอยู่ไหมครับผมก็เลยโทรหาอาจารย์ แล้วอาจารย์ว่าไงครับตอนนั้น จำไม่ได้ อาจารย์ก็ว่า ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะผมก็จำไม่ได้อาจารย์ก็ว่า ก็ให้ดูมันอะไรเงี้ยครับแค่ให้ดูมัน แต่ดูมันอะไรคนจะตายผมก็วางเสร็จผมก็โทรไปหาหลวงพ่อใหม่ ผมก็โทรไปหาหลวงพ่อใหม่มันอุ้ยหายใจเข้าก็ตายหายใจออกก็ตายอย่างเงี้ยมันตายทุกลมหายใจเลยเฮ้ยอะไรแบบมันตายจริงๆนะมันตายแบบเฮ้ยตายพยายามหายใจคราวนี้มันแบบหายใจแบบปกติไม่ได้แล้วครับเนี่ย คือเราลืมมันก็หายใจใช่ไหมครับแต่คราวเนี้ยมันถ้าเราไม่สูดมันก็ตายไม่หายใจออกมันก็ตายเงี้ยผมตอนนั้นผมก็เลยโทรหาหลวงพ่อใหม่หลวงพ่อบอกมึงไม่ตายหรอกกูจะนอน อันนี้ผมจำแม่นเลย หรือว่าจะตายก็เรื่องของมึงเนี่ยใช่ไหมล่ะโอ้ยผมก็โหคราวนี้ผมก็ไม่สนใจหลวงพ่อแล้วที่พึ่งผมก็มีอาจารย์นี่แหละผมก็โทรไปหาอาจารย์อีกทีนึงรู้สึกว่าคราวนี้อาจารย์ไม่เขียวแล้วคือน่าจะแบบว่าไม่ใช้โทรศัพท์แล้วอาจจะหลับแล้วโอ้ยไม่มีใครแล้วทีนี้เฮ้ยทำยังไงเนี่ยเฮ้ยไม่มีใครแล้วทีนี้จะทำยังไงผมก็เลยลงไปนั่งโซฟาข้างล่างครับ เนี่ย นั่งโซฟาข้างล่างอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หายใจอย่างเดียวแล้วหายใจจนเช้าครับหายใจจนเช้าเพราะว่ามัน
หายใจจนแบบว่าเฮ้ยมันเข้าก็ตายออกก็ตายอะไรเงี้ยครับผม ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้โอ้โหเป็นแบบว่า อันนี้ไม่เคยลืมเลยครับ เนี่ย ไม่เคยลืมเลยที่ว่าให้รู้จักที่อันนี้ก็คือที่เคยได้ยินได้ฟังมาเนี่ยว่า ให้รู้จักความตายทุกลมหายใจเข้าออกเงี้ยครับผม แต่ว่าอันนั้นไม่ได้ใช้ความจำความนึกความคิดเลยจากว่ามันจะตาย โดยความปอดแหกของตัวเองครับ พูดถึงเนี่ยก็เลยว่านั่งหายใจยันเช้าเลยกว่าจะที่ว่าจะเรียนรู้แบบ มันตายทุกลมหายใจจริงๆนะครับ ตอนนู้นเนี่ยกว่าที่แบบว่าจะเรียนรู้การที่แบบจะกล้านอนเนี่ยโอ้โหมันปีเหมือนกันนะครับผม เป็นปีเหมือนกันนะครับ เนี่ย เป็นปีเหมือนกันถึงว่าจะกว่าจะมันจะพูดไม่ถูกเหมือนกันครับ พูดไม่ถูกเหมือนกัน ประมาณนี้ครับผมโอ้ยวันนี้เลยไม่ได้ให้อาจารย์เทศเลยเล่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยตายหรือว่า แล้วตอนนี้เป็นไง ยังจะตายอยู่ไหม ถ้าว่าตอนนี้นะครับอาจารย์ มันก็ถามว่าไออาการนั้นมันจะหายก็ไม่หายนะครับอาจารย์พูดถึงนะครับ แต่ว่ามันกลายเป็น พออะไรก็ตามที่เราว่าเราเจอหรือว่าประสบพบเจอนานๆครับ มันจะเป็นคล้าย ๆ แบบความเคยชินอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าความเผลอน้อยครับอาจารย์ แล้วมันเปลี่ยนแปลงอะไรกับชีวิตประจำวันเราบ้างไหมที่เราได้เรียนรู้มา สำหรับผมนะครับอาจารย์ คือคราวนี้ คือถ้าว่าต้องย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งครับโดยคำสอนของอาจารย์นะผมผมเป็นพวกแบบจำเก่ง แล้วก็ชอบเอามาประยุกต์ใช้กับเวลาชีวิตตัวเองวิกฤตอย่างเงี้ยครับอาจารย์ชอบสอนว่าให้ฝืนสักหน่อยอย่างเงี้ยครับผมใช่ไหมครับแล้วส่วนหลวงพ่อบอกว่าตายก็ตายไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมครับพูดถึงเนี่ยมันเวลามันคาบลูกคาบดอกอย่างเงี้ยคำครูบาอาจารย์นี่โอ้โหช่วยได้เยอะมากครับก็เราก็ฝืนอดทนอย่างเงี้ยครับผม มันทำอะไรไม่ได้มันคล้ายๆว่า มันทำอะไรไม่ได้ครับ มันจนมุมอย่างเงี้ยก็ได้แต่ฝืนได้แต่เรียนรู้ครับผมจะว่าคำว่าเรียนรู้แล้วมันจนตอกมากกว่าครับมันต้องเป็นแบบนี้ครับ พูดถึงนะครับอาจารย์ ก็เลยได้แต่ฝืนในอาการแบบนี้ครับฝืนแล้วก็อย่างเงี้ย ถามว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับ ว่ามันก็เรียนรู้ที่ว่าจะอยู่กับ ไอไอสิ่งที่ว่ามันตายทุกลมหายใจครับอาจารย์ตอนนี้ครับความเผลอก็น้อยลงครับอาจารย์ พูดถึงนะครับอาจารย์ มันก็มีคล้ายๆว่า มันจะมีความรู้อันหนึ่งครับ มันเด่นอยู่อย่างเงี้ยครับมันเด่นอยู่มันเด่นอยู่คล้ายๆแบบมันเด่นอยู่ในตรงหน้าอกเนี่ยครับผมนะครับ พูดถึงเงี้ยนะมันเด่นอยู่ในหน้าอกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คีโมนะครับพูดถึงนะคราวนี้มันก็แทบจะทันอารมณ์ตัวเองครับอาจารย์แล้วก็บางอย่างผมใช้ของอาจารย์นะว่า คล้ายๆว่าผมก็อ่านพวกมงคลชีวิตมงคล38ประการด้วยนะครับใช่ไหมการไม่คบคนพาลการทำงานไม่ข้างค้างการอะไรเงี้ยครับแล้วก็สังเกตดูใจตัวเอง อันนี้ก็คำสอนของอาจารย์เหมือนกันว่าเฮ้ยเราเศร้าหมองไหมเนื้อไหมครับเราเศร้าหมองไหมเราขี้เกียจไหมเราหดหู่ไหมไออาการนั้นมันมีในหัวใจเราไหมอะไรเงี้ยครับผม อะไรที่เราทำงานผมนี่เป็นคนที่ไม่ทำงานค้าง อะไรที่ว่าคือจบคือจบเลยไม่ค้างไม่อะไรเงี้ยครับผม ประมาณนี้ครับก็มาเฝ้าสังเกตใจตัวเองครับว่าเราโหดหู่ไหมเศร้าหมองไหมเก็บกดไหมโกรธไหมกดดันไหมหรือว่ากระทำไปแล้วเนี่ย ใจเราเป็นยังไงเราเบียดเบียนคนอื่นไหมใช่ไหมครับที่แล้วก็สิ่งที่อาจารย์บอกว่า คนนู้นคนนี้มากระทบเราถึงว่าตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีเนี่ย ใจเราเอาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ไหมอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็สิ่งที่ว่าเราไม่ปรารถนาที่จะเจอในชีวิตเนี่ยมันยังจะส่งผลกับชีวิตเราได้ไหมอย่างเงี้ยเรายังมีความเกลียดไหมอะไรเงี้ยครับผม คราวนี้มันก็คล้ายๆว่าข้างนอกกับเราแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็มีการสังเกตมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เมื่อก่อนคล้ายๆว่า สังเกตตัวเองผมเปรียบตัวเองเหมือนฟองน้ำนะครับพูดถึงเนี่ยพอเราเจออะไรปุ๊บเนี่ยใช่ไหมครับ น้ำแดงน้ำเสียน้ำเน่าน้ำโกรธน้ำอะไรเงี้ยพอผมเจอสิ่งพวกนั้นปุ๊บฟองน้ำผมก็จะชุ่มไปด้วยของแบบนั้นนะครับ ผมพูดถึงผมสังเกตตัวเองว่าเป็นฟองน้ำนะครับ แต่ว่าพอคราวเนี้ย
มันมีอาการแต่ภายนอกครับผมวันนั้นผมไปรดน้ำไอ้นี่พอดีรดน้ำต้นบอนหลังบ้านนะครับใช่ไหมฉีดน้ำเล่น ไม่ได้รดน้ำหรอกผมก็ฉีดน้ำเล่นล้างพื้นอะไรเงี้ยพอดีมันมีต้นบอนมันเกิดขึ้นมาเองเงี้ยผมก็เห็นน้ำกิ้งบนใบบอนอย่างเงี้ยผมพูดถึงเงี้ยมันก็ต้นบอนมันก็แกว่งอย่างเงี้ยฉีดเล่นนะครับ มันก็แกว่งไปแกว่งไปแกว่งไปอย่างเงี้ยมันก็มีอาการของสิ่งภายนอกอยู่แต่ว่าต้นบอลมันก็แกว่งนะครับพูดถึงแต่ว่าน้ำเนี่ยมันไม่ซึมไปในใบบอลแล้วอะไรเงี้ยครับก็คล้าย ๆว่าที่สิ่งที่เห็นอันใหม่ความรู้สึกอันใหม่ก็น่าจะเป็นคล้ายๆแบบนั้นครับอาจารย์ประมาณนี้ครับแบบว่าไม่ได้อินเหมือนฟองน้ำแบบเมื่อก่อนแล้วแบบไม่ได้ชุ่มไปด้วยฟองน้ำแล้วอะไรเงี้ยครับเหมือนบางอย่างมันจะทุกข์อยู่แต่ว่ามันไม่ทุกข์ถึงหัวใจมันอยู่แต่แบบ มันเหมือนมันมีเกราะป้องกันอะไรเงี้ยอาจารย์เหมือนจะทุกข์ไอ้สิ่งเรื่องเนี้ยมันเหมือนจะทุกข์แต่มันไม่ทุกข์นะครับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนพอเนี่ยพอรถทับผมเสร็จเนี่ยยังหายเลยโอ้ยเลือดอาบขาเนี่ยอาจารย์เนี่ยเลือดอาบขาแล้วเนี่ย แต่ก็มันเหมือนจะทุกข์แต่มันไม่ทุกข์เข้าไปในหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ประมาณนี้ครับอาจารย์ ก็รู้สึกว่ามีความตั้งมั่นขึ้นมา ไม่ค่อยหวั่นไหวกับอารมณ์เหมือนเมื่อก่อน ประมาณนั้นครับอาจารย์ประมาณนั้นครับอาจารย์มาพูดยาวเลยเนี่ย อือฮึมีคำถามไหมไม่รู้ว่าอะไรพูดคุยกันไหมพระอาจารย์ครับ สิ่งที่พี่อ้วนเจอมามันคืออะไรครับพระอาจารย์ครับ ประสบการณ์ในการเรียนรู้ความบีบคั้นของอารมณ์ประสบการณ์ตรงการเดินทางของคน ก็แสดงว่าคนที่กำลังฝึกอยู่ณตอนนี้ จะได้เจอเหมือนพี่อ้วนทุกคนใช่ไหมครับพระอาจารย์ ไม่เหมือน เราต้องวิ่งในลู่ของตัวเองนะการที่เราเห็นคนอื่นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วเราค้านหรืออยากเป็นแบบนั้นเนี่ยมันเป็นการหลงเข้าไปวิ่งในลู่ของคนอื่น แต่การศึกษาธรรมะคือการวิ่งอยู่ในลู่ของตัวเอง คือกลับมาเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองจะต้องเผชิญนั่นเองนะบางคนเห็นคนนั้นเป็นอย่างนั้นก็อยากเป็นอย่างนั้น บางคนเห็นคนนั้นเห็นแสงสว่างนะคนนั้นเห็นเทวดาเนี่ยอยากรู้อยากเห็นแบบนั้นยังไงนะมันก็หลงเข้าไปวิ่งในลู่ของคนอื่นนะความรู้สึกตัวคือฟังแล้วก็ฟังเฉยๆแล้วก็มาเรียนรู้ในการเผชิญอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่เรารู้ตัวเองชัดก็ใช้ได้นะทุกคนต้องวิ่งอยู่ในลู่ของตัวเองนะสิ่งที่ทำให้คนเป็นทุกข์คือหลงวิ่งผิดลู่นี่แหละนะการดำเนินชีวิตของพวกเราเนี่ยถ้าเราแม้แต่การใช้ชีวิตนะถ้าเราไม่หลงไปในวิ่งลู่ของคนอื่นเราก็จะรู้จักประมาณตัวเอง แล้วก็รู้จักเส้นทางของตัวเอง แล้วก็รู้จักพาตัวเองให้ไปถึงจุดหมายนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเห็นลู่ของคนอื่นปุ๊บเราก็จะแทรกลู่ไปทำให้เราเนี่ยคาดเคลื่อนจากความเป็นตัวเอง มันก็จะทุกข์ไปเองนะผิดหวังไปเองทุกข์ไปเองนะเพราะเราไม่รู้จักตัวเองนะการศึกษาตัวเองรู้จักตัวเองนะแล้วก็รู้จักเส้นทางของตัวเองนะรู้จักตัวเองรู้จักทางตัวเองก็จะทำให้เราเนี่ยไม่หลงทางนะปัญหาของคนเนี่ยคือเปรียบเทียบเห็นเหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ในการแข่งขันอย่างเงี้ยนะโลกของพวกเราเนาะในโลกของสื่อโซเชียลทั้งหลายเราเห็นแล้วก็เผลอว่าเราอยากจะไปใช้ชีวิตแบบนั้นบ้างเราเห็นเขาโพสท่าแบบนี้แล้วก็อยากจะโพสท่าแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยมันเป็นการหลงเข้าไปอยู่ในจนเราเชื่อว่าชีวิตมันมีความสุขอย่างนั้นจริงๆเหรอนะจนมันต้องเรียนรู้ว่าสิ่งที่มันซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มนั่นนะมันมีเยอะมากซึ่งไม่มีใครสามารถจะรู้ได้นะไหมเราเห็นได้แต่เปลือกภายนอกนะแต่สิ่งที่มันเป็นสมบัติอยู่ภายในใจนะเราจะไปตามรู้คนอื่นมันก็เสียเวลา
แต่ทุกคนรู้แล้วแต่ต้องเผชิญเรื่องราวของตัวเองชีวิตตัวเองของใครของมัน อย่าไปเสียเวลากับการสงสัยชีวิตคนอื่นเลย ให้รู้ตัวเองแล้วก็รู้จักทางเดินชีวิตตัวเองให้ตั้งใจใช้ชีวิตของตัวเองเนาะอย่าหลงลู่นะรู้ตัวเอง พอดีมีคำถามค้างหลายวันแล้วครับ อือฮึ เลยขอโอกาสพระอาจารย์อ่านคำถามจากทางบ้านนิดนึงครับ แต่คำถามจะยาวนิดนึงนะครับ เมื่อคืนนั่งสมาธิแล้วอยู่ดีๆ ก็มีความกังวล ความกลัว ความเหนื่อยท้อใจและโดดเดี่ยวอย่างที่สุด มองไม่เห็นใคร เหลียวซ้ายแลขวาก็มีแต่เราผู้เดียว ที่อยู่กับกายนี้ดวงจิตนี้ ตั้งแต่เล็กจนโตไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่เคยมีเพื่อนใช้ชีวิต หลงทางและคาดหวังกับคนสิ่งของเพื่อนมากมาย แต่สุดท้ายก็รู้ด้วยหัวใจตนเองว่าสิ่งเหล่านั้น จึงพึ่งพาคาดหวังอะไรไม่ได้เลย มันเปลี่ยนแปลงและไม่มีความแน่นอนเลย เพื่อความอยู่รอด จึงต้องอดทนต่อสู้กับทุกอย่าง ปรับตัวปรับใจ แม้โดดเดี่ยว แม้ท้อใจก็พยายามหาอะไรทำหน้าที่ในทุกๆวัน เพื่อให้ใจนี้ ไม่สติแตกบ้าบอไปมากกว่านี้ จึงภาคเพียรหาทางออกให้ใจ ได้มีที่พึ่งพิงนำทาง หาทางออกจากทุกข์ด้วยการน้อมนำจากการฟังธรรม การทำสมาธิในทุกวันผิดบ้างถูกบ้าง ก็อาศัยความสม่ำเสมอในการทำสมาธิ เพื่อให้จิตดวงนี้มีหลักมีที่พึ่งมีความสงบมีปัญญา และปัญหาในทุกวิกฤตที่เกิดขึ้น แต่ก็มีบางทีที่ในบางสิ่งที่ถูกกระทบแล้ว เรารู้สึกในสมาธิอยู่ดีๆก็สะเทือนใจ มันล้นจนน้ำตาไหลออกมาไม่หยุด เหนื่อยกลัวกังวลท้อใจเบื่อหน่ายที่ผ่านมาในแต่ละวัน เราไม่เคยรู้เลยว่าแท้จริงแล้ว ใจมันร้องไห้ เรากำลังอ่อนแอและกำลังสติของเรานั้นไม่ตั้งมั่นหรือเปล่าเจ้าค่ะ มันเป็นการไปเห็นสมบัติตัวนี้เรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานตัวนี้นะละเอียดบางทีเราจะเห็นอารมณ์ปรากฏขึ้น บางทีหัวเราะกับร้องไห้ในเวลาเดียวกันร้องขึ้นมามันจะอยู่ในส่วนลึกๆของใจ ซึ่งเราไม่เคยเห็นว่ามันทุกข์มานานนะการที่เราเฝ้าสังเกตเราถึงจะเห็นสิ่งเหล่านี้บางทีก็จะกลัวบางทีก็จะโดดเดี่ยวบางทีก็จะสับสนเหมือนจะบ้านะแต่อารมณ์เหล่านี้มันจะเกิดขึ้นอยู่ในห้วงลึกๆของการเฝ้าสังเกตบางทีก็ร้องไห้ออกมาเองบางทีก็หัวเราะออกมาเองนะตัวนี้นะเป็นความรู้ที่เข้าไปเห็นสมบัติที่ซ่อนอยู่ภายในใจนะจุดนี้ละเอียดนะแต่แค่เห็นนะเป็นผู้หน้าที่เราคือผู้เฝ้าสังเกตนะสติมีกำลังคือผู้เฝ้าสังเกตในการเรียนรู้นะฝึกสติคือฝึกเฝ้าสังเกตนั่นเองแล้วก็เรียนรู้ถูกเรียนรู้ผิดเรียนรู้นะที่ว่าสุดยอดเคล็ดลับวิชารู้เหมือนไม่รู้เห็นไหมเห็นเหมือนไม่เห็นได้ยินเหมือนไม่ได้ยินรู้เหมือนไม่รู้เนี่ยฟังดูมันเป็นการสังเกตสิ่งที่มันไม่เคยเห็นนะเพราะเราเห็นเราจะเชื่อตามสิ่งที่เราเห็นไปเลยแต่ว่ารู้เหมือนไม่รู้ลองสังเกตว่าไม่รู้ดูสิมันเห็นสิ่งที่มันไม่เคยเห็นว่ะมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอพระอาจารย์วะลองทำดูนะเราก็จะเห็นมุมที่เราไม่เคยเห็นเรียกว่าการสังเกตที่เราจะไม่ตามอาการนั้นๆนะมันเป็นการเรียนรู้นะเรียนรู้ในมุมที่เราไม่เคยเห็นนั่นเองนะสุขลองไม่สุขดูสิ
นะทุกข์คือเห็นในมุมที่เราไม่เคยเห็นนั่นเองนะเห็นความรำคาญก็เห็นเสียงของความเงียบรู้ถึงเสียงความพอใจในความเงียบไม่พอใจก็เอาพอใจเรียนรู้ในการเผชิญเรียนรู้ในการยอมรับมันจะเห็นความฉลาดในการเรียนรู้ในการวางใจได้ดีขึ้นเรียกว่าเป็นอุบายในการเฝ้าสังเกตนั่นเองนะเรียนรู้ในการเผชิญสิ่งที่มันปรากฏอยู่ลองสังเกตดู ตอนนี้ผมรู้สึกท้อกับชีวิตในหัวมีแต่คิดอยากฆ่าตัวตายอย่างเดียว ผมไม่รู้จะพูดจะคุยกับใครอย่างไร ผมทำงานแต่ก็เครียดมากๆผมอยากบดหนี้แล้วไปบวชผมคิดผูกคอตัวเองแต่ใจยังไม่กล้าอยู่หลายรอบครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรเราต้องระลึกถึงที่มาของชีวิตเราด้วยนะแล้วคนที่เลี้ยงเรามาจะยังไงนะแล้วคนที่อยู่ข้างเราคนที่สนับสนุนเรามาจะอยู่ยังไงแล้วเราที่พาตัวเองมาถึงจุดนี้เราผ่านมาได้ยังไงถ้าเรามองย้อนกลับไปก็เหมือนกับว่าชีวิตที่ผ่านมาของเราเนี่ยนะมันผ่านเรื่องราวของความทุกข์มานานมากแล้วแสดงว่าเราก็ต้องเก่งมามากเหมือนกันที่ผ่านจนมาถึงจุดนี้ได้เพราะหลายคนก็ลาโลกไปแล้วก่อนหน้าเรานะเมื่อเราเห็นคุณค่าของความอดทนนะสิ่งที่ทำให้เราผ่านเรื่องราวเหตุการณ์ประสบการณ์ต่างๆได้จนมาถึงทุกวันเนี้ยนะสิ่งที่ขับเคลื่อนให้เราผ่านไม่ได้ก็คือความอดทนนะกับคนที่คอยอยู่ข้างๆเราคอยสนับสนุนเราพ่อกับแม่ที่เกื้อกูลให้ลูกเติบโตล่ะนะอย่างน้อยๆเราก็ต้องเห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองนะก่อนที่เราจะลาโลกทั้งทีนะก็ทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจสักหน่อยอย่างนั้นก็ทำให้ตัวเองภูมิใจสักหน่อยนะได้มาเยือนโลกใบนี้แล้วทำยังไงจะเกิดประโยชน์กับตัวเองทำยังไงจะเกิดประโยชน์กับโลกใบนี้นะอะไรจะเป็นประโยชน์สูงสุดนะถ้าจะลาโลกทั้งทีไม่ต้องรีบร้อนนะไม่ต้องรีบร้อนนะตายไม่กลัวกลัวท่าไม่สวยเนาะกราบนมัสการขอสอบถามการปฏิบัติหากเรามีความทุกข์กับการหวาดระแวงที่กลัวการไม่ยอมรับหรือทำดีกับเขาแล้วเขาไม่ดีตอบไปไหนก็กลัวการเข้าสังคมกับคนจะทำยังไงดีคะช่วยแนะนำด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะชีวิตอยู่กับคนทั่วไปไม่ได้แล้วเส้นทางวิถีชีวิตเราเนี่ยต้องออกจากสังคมนะและทางที่ปลอดภัยที่สุดก็คือเส้นทางของนักบวชนะบางคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีนิสัยเป็นนักบวชนะคือแข่งขันไม่เป็นเอาเปรียบไม่ได้อย่างเงี้ยอยู่ในโลกก็รู้สึกว่าทำไมมันอยู่ยากยังเลยวะเงี้ยคือนิสัยของท่านเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่คนที่จะไปต่อสู้อะไรกับใครเป็นคนที่มีนิสัยของรักสงบอะไม่ชอบการแข่งขันไม่ชอบการแย่งชิงชอบอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยนิสัยของนักบวชนะบางคนมีนิสัยนั้นอยู่แต่ไม่รู้ตัวเองอยู่กับคนก็เสียเปรียบคนเอาเปรียบคนรู้สึกผิดนะอยู่ยากนะพอได้เห็นครูบาอาจารย์พอได้ยินได้ฟังเกิดมีความยินดีพอใจในเส้นทางนี้ขึ้นมาซะงั้นนะไม่เคยรู้มาก่อนว่าตัวเองมีนิสัยเป็นอย่างนี้นะเพิ่งค้นพบตัวเองเราคนหนึ่งเป็นนิสัยอย่างนั้นนะเป็นนิสัยของนักบวชนึกถึงเด็กคนเมื่อเช้านะเด็กกินยาคูคนนั้นจะอุ้มก็ไม่ ไม่ให้จับเหมือนมงคลไม่ชอบให้คนจับน้อยไม่จับมงคลนะจับไม่ให้จับ ห่วงตัวนะตอนเด็กแล้วก็มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ
โตขึ้นก็เป็นความรู้สึกอย่างนั้นอยู่ดี เหมือนกับ ไม่รู้สิ รู้สึกว่า บอกไม่ถูกเหมือนกันนะเมื่อก่อนเพื่อนแต่งงานตอนม.5 เขาก็จับมือกันกอดกันนะแล้วก็กระเทือนใจม.5 เองอาจารย์ม.5 แต่งงานนะแล้วก็กระเทือนใจมากเลย ผู้ชายกับผู้หญิงเขาจับมือกันได้ด้วยเหรอ ก็เทือนใจมากเลย มันรู้สึกแบบเฮ้ยแบบมันแบบไม่รู้เรื่องมันเป็นความรู้สึกแบบ มันควรจะอยู่ห่างๆกันอย่างเงี้ยแต่ขณะนั้นมันเกิดขึ้นแบบกระเทือนใจมากเลยเขาจับมือกันเขากอดกันเฮ้ยอะไรวะเนี่ยความรู้สึกข้างในนะรู้สึกแบบ มันได้เลยเหรอวะอย่างเงี้ยนิสัยมันเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์มา มันก็เลยรู้สึกแปลกประหลาด ส่วนเพื่อนๆนี่คือปกติกันหมดเลยนะ ใช่ใช่ใช่ปกติกัน แต่ว่าเรานี่รู้สึกแบบสงสัยอยู่ ไม่เข้าใจตัวเองนะจริงๆแล้วมันเป็นอุปนิสัย แล้วเมื่อเช้ามีน้องคนหนึ่งก็ถามว่า สมมุติว่าเขาเป็นคนแบบว่าคิดมากอาจารย์ อือหือ ใช่ไหมพอดี เพลงคิดมากมันขึ้นมาแว่วพอดีเลย ก็เลยนึกถึง ก็ใจฉันไม่เป็นเช่นนี้ นั่นแหละว่าคิดมากอาจารย์เป็นคนคิดมากเงี้ยอาจารย์ แบบคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่จบนู่นนี่แบบมีแต่ความวิตกกังวล พอเป็นคนคิดมากอย่างนี้จะทำยังไงครับอาจารย์ ก็ฝึกความรู้สึกตัว รู้สึกตัว ใช่ใช่ไม่จมอยู่กับความคิด เหมือนคนนั้นที่ว่าจะฆ่าตัวตายก็ย้อนไปว่า ถ้าว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นครั้งเดียวแต่ว่ามันคิดย้ำไปย้ำมาอะไรเงี้ยไหนๆว่าจะทำให้ชีวิตนี้มันตายแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยที่ว่านั่งกันอยู่เนี่ยจะแนะนำแนวทางเขายังไงให้ตายแบบชีวิตมีคุณค่าที่ว่าได้เกิดมามีชีวิต เพราะว่าที่นั่งอยู่หรืออย่างนี้ก็ตายหมดเนี่ยครับผม ก็ตายในทางโลกแล้วก็มาเกิดในทางธรรม อย่างนั้นดีกว่า ให้แบบเกิดประโยชน์สูงสุดกับการมีชีวิตเนี่ยครับแล้วบางคนแบบทุกข์อนาคตนะครับอาจารย์ แบบว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ต้องทำนู่นทำนี่มีสิ่งต่างๆ บีบคั้น อย่างเราจะวางใจยังไงหรือว่าทำยังไงให้เราแบบไม่ทุกข์กับสิ่งที่ว่ามันต้องเกิดในอนาคตอย่างเงี้ยครับอาจารย์ ก็ต้องฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบัน ครับผม ต้องหางานให้มันทำ ครับ ต้องมีเครื่องระลึกต้องมีเรือนของใจ คนก็ทุกข์เรื่องอนาคตเรื่องอดีตนี่แหละ อืม นะทุกเรื่องว่าเราจะไปเจออะไรหลังความตายสัมปรายภพยังไงใช่ไหมพอถึงเวลาปุ๊บก็โอ้ยังไม่อยากตายเลยใช่ไหมเพราะทำไมยังไม่อยากตายปะยังไม่ได้ทำบุญเลยว่างั้นก็ตนมีชีวิตอยู่ยังไม่ได้ทำก็ไม่ทำก็มองข้ามพอให้ทำก็ไม่ทำอย่างเงี้ยนะพอถึงหลังซับอ้าวยังไม่พร้อมเลยอย่างเงี้ยคือมันกังวลไปก่อน ครับผม นะ เป็นคนประมาทด้วยพูดถึงอย่างนี้ประมาท พอไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเงี้ยอาจารย์ อือฮึ พอรอดจากโลงศพปุ๊บก็ไปทำเรื่องอุปนิสัยเดิมๆเพราะว่าอย่างนี้ก็กลับมาอีก ถ้าไม่เจอกัลยาณมิตรไม่เจอแบบอย่างก็ยาก ไม่มีคนพาทำไม่เป็น เราคนเคยมีสถานการณ์เช่นนั้นนะก็นอนอยู่ในโรงพยาบาล ครับ นะเห็นคนเจ็บป่วยร้องโอดโอยปุ๊บก็ทำไมเป็นอย่างนี้ชีวิตคนเรา ไม่มีใครอยากเจ็บใครได้ป่วยนะแต่พวกนี้เขาเจ็บใครได้ป่วยเขาก็ร้องโอดโอยกันนะก็ไปถึงเตียงข้างๆเตียงข้างๆเขาก็ลาโลก ตอนแรกเขาก็พูดคุยกัน ก็ได้พูดคุยก็เห็นเขาพูดคุยกับญาติเขาพอตกตอนค่ำมาปุ๊บหมอก็เอารถเข็นมารับโอ้ตายแล้วเตียงอะนะเอาเตียงไปเข็นใส่ห้องเก็บศพนะแล้วก็รู้สึกว่าความตายอยู่ใกล้ๆเราแค่นี้เองแล้วเนี่ยก็คิดว่าเดี๋ยวเราออกจากโรงพยาบาลนี่แหละ เราจะไปสร้างคุณงามความดีไว้ ครับผม นะออกจากโรงพยาบาลมันก็นึกภาพไม่ออกว่าความดีคืออะไร มันไม่มีภาพจำไม่มี คือไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้ ทำไม่เป็น ไม่รู้ ใช่ ไม่รู้จัก เต็มที่คือหยอดตู้บริจาคนั่นคือความดีสูงสุดที่รู้จักแหละหยอดตู้บริจาคเท่านั้น
คนเคยเห็นปล่อยปลาก็ปล่อยปลาอยู่งั้นน่ะ รู้แค่นั้นก็ คือมัน เข้าใจแค่นั้น คือกำจำกัดภูมิมันเท่านั้นได้เท่านั้นก็คือเอาเท่านั้นนะก็ไม่มีแบบอย่างไม่รู้ว่าอะไรยิ่งกว่านั้น มันก็จำกัดได้แค่นั้นหรอไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งก็กลับไปปาร์ตี้เหมือนเดิม เมื่อหายเป็นปกติแล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็กลับไปปาร์ตี้เพราะชีวิตมันวนเวียนอยู่อย่างนั้น เพราะไม่มีคนไม่มีต้นแบบ ไม่มีคนให้เรายึดถือเอาอ่ะ ครับ มันยังเคว้งอยู่เหมือนคนที่ว่ายน้ำที่ยังไม่มีที่หลับ ที่จับเกาะเนี่ยมันก็ยังไหลไปยังโคจรชีวิตเดิมๆอยู่ ครับผม นะจนได้มาบวชถึงรู้ว่า โอ้มันง่ายมากเลย แต่เราไม่รู้เรามองข้ามมาตลอดนะการดำเนินชีวิตเนี่ยบุญง่าย ๆ เลยเงี้ยแค่เราแบบรับผิดชอบตัวเองอย่างเงี้ยเหมือนเราห้องน้ำล้างห้องน้ำเนี่ยเป็นบุญใช่ไหมเราล้างห้องน้ำที่วัดโอ้เป็นบุญมากเลยใช่ไหมแต่เราไม่ล้างห้องน้ำที่บ้านอย่างเงี้ยเรามองข้าม เข้าใจอย่างนั้น อ่า ว่าโอ้ยคนชอบไปล้างห้องน้ำ แต่เราทำให้คนอื่นทำได้ แต่เราทำให้ตัวเองทำไม่ได้ ครับ เราพูดกับคนอื่นได้แต่เราพูดกับตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราหลงอ่ะ อ่า นะเราพูดกับคนอื่นได้โอ้ดีมากเลยนะอย่างเงี้ยแต่พอบอกสอนตัวเองปุ๊บมันกลับเหมือนเราหลงไปอ่ะ ครับผม เอ้ยทำไมเรามองข้ามสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเรา เรามองออกไปแต่ข้างนอกเราไม่เคยมองกลับมาข้างในนะมันก็เลยเป็นการรู้สึกตัวแล้วก็มาเรียนรู้ความรู้สึกที่มันกำลังหนีอยู่จริงๆแล้วมันหนีตัวเอง มันทุกข์มันก็เลยอยากจะลาโลก เพราะคนมันทุกข์มาก ครับผม นะ ที่ว่าที่อยากตายเพราะว่ามันทุกข์จัดนะอา มัน จาร ทุกข์ ย์ มันทุกข์ เพราะว่าคนมีความสุขไม่มีใครอยากตายหรอกอาจารย์พูดอย่างนี้นะมันอยากจะหนีความทุกข์นั่นแหละ แต่ว่าอาจารย์ชี้ทางให้แล้วว่าควรจะทำยังไง อือฮึ ครับผม เป็นยังไง ขออีกสักหนึ่งคำถามครับ โอเค รีบถามปวดเยี่ยว รบกวนเรียนถามพระอาจารย์ธรรมะทั้งหลายไหลมาแต่เหตุ อะไรเป็นเหตุให้เกิดสติความรู้สึกตัวคะ เหตุละสติเกิดขึ้นได้ยังไงนะสติคือความระลึกได้นะเราลองระลึกไปที่ตู้เย็นดูสิเราลองระลึกไปที่รองเท้า เราลองระลึกไปที่ที่นอนเรา อันนี้คือระลึกผ่านสัญญาเห็นไหมเราลองระลึกมาที่ลมหายใจดูสิลมหายใจที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยคือธรรมะปัจจุบันนะเมื่อเรามีความตั้งมั่นอยู่ในธรรมะปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นธรรมที่เราไม่เคยเห็น คือเป็นความรู้ที่ปราศจากความบีบคั้นนะทำยังไงถึงจะเกิดความรู้ประเภทนี้ขึ้นทำบ่อยๆนะฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆสติจะเกิดขึ้นธรรมะปัจจุบันจะเกิดขึ้นได้ตอนนี้ทำบ่อยๆทำบ่อยๆคือเห็นบ่อยๆรู้บ่อยๆรู้สึกตัวบ่อยๆรู้สึกบ่อยๆแล้วสติจะมีกำลังนั่นคือวิธีการฝึกสติให้มีกำลังเห็นบ่อยๆหรือรู้บ่อยๆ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 รู้ปัจจุบันอยู่กับลมบ่อยๆรู้สึกตัวบ่อยๆนะรู้บ่อยๆรู้บ่อยๆนะเอาเท่านี้ก่อนเนาะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน สาธุ